ຄຳວ່າ 理解 ແປວ່າອະໄລ? ຄຳນີ້ນະຄະ ມາຈາກຄຳວ່າ 理 ທີ່ແປວ່າເຫດຜົນ ບວກກັບຄຳວ່າ 解 ທີ່ແປວ່າອະທິບາຍ. 理解 ມີຄວາມໝາຍແປວ່າ ເຂົ້າໃຈ, ເຂົ້າອົກເຂົ້າໃຈ. ຕົວຢ່າງການໃຊ້ເຊັ່ນ 我理解你 ฉันเข้าใจคุณ. บริบทการใช้ประโยคนี้นะคะ เช่น เวลาที่เพื่อนมีความทุกข์ ความกังวล แล้วมาปรึกษาหรือว่าระบายกับเรา เราก็สามารถพูดว่า 我理解你 ฉันเข้าใจเธอ. 两个人要互相理解 คนสองคนต้องเข้าใจกันและกัน. คำว่า 两个人 แปลว่าคนสองคน 要 แปลว่าต้อง 互相 แปลว่ากัน กันและกัน. 你的意思我完全理解 ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณหมายถึงเป็นอย่างดี. คำว่า 意思 แปลว่าความหมาย 完全 แปลว่าทั้งหมด โดยสมบูรณ์ 完全理解 ก็คือเข้าใจโดยสมบูรณ์ เข้าใจเป็นอย่างดี.